วันนี้พกทำนายฝันวันนี้นำเสนอเรื่องฝันเห็นเต่าสัญญาณโชคใหญ่และความสำเร็จที่ยั่งยืนพร้อมเลขนำโชคท้ายคลิปสนับสนุนวันนี้พกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่พร้อมเพย์0814301170ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญเงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิดวันนี้พกทำนายฝันสวัสดีครับในบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายคงไม่มีสัตว์ชนิดใดที่จะเป็นสัญลักษณ์แห่งความยั่งยืนได้ชัดเจนเท่ากับเต่าอีกแล้วด้วยอายุขัยที่ยืนยาวการเคลื่อนไหวที่สุขุมรอบคอบและกระดองที่แข็งแกร่งซึ่งเปรียบเสมือนบ้านที่ให้ความคุ้มครองป้องกันภัยเต่าจึงได้รับการยกย่องให้เป็นตัวแทนของความอดทนสติปัญญาความมั่นคงและสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ในโลกแห่งความฝันการปรากฏตัวของเต่าจึงเป็นมงคลนิมิตอันดีเยี่ยมเปรียบเสมือนพรจากธรรมชาติที่กำลังจะมอบความสำเร็จที่ช้าแต่ชัวร์ให้กับชีวิตของคุณมันคือสัญญาณที่บอกว่าความพยายามที่คุณทำมาอย่างอดทนกำลังจะผลิดอกออกผลและที่สำคัญที่สุดในวัฒนธรรมความเชื่อของไทยเต่ายังเป็นหนึ่งในสุดยอดสัญลักษณ์ที่นำพาโชคลาภก้อนใหญ่มาให้อย่างไม่น่าเชื่ออีกด้วยวันนี้เราจะมาถอดรหัสความฝันอันสุขุมนี้กันว่าการปรากฏตัวของเต่าในลักษณะต่างๆนั้นกำลังบอกไปถึงความสำเร็จที่ยั่งยืนและโชคลาภด้านใดในชีวิตของคุณพร้อมเลขเด็ดจากกระดองนำโชคที่จะนำพาความมั่นคงมาสู่ตัวคุณเรามาเจาะลึกคำทำนายใน8สถานการณ์กันครับสถานการณ์ที่1ฝันเห็นเต่าโดยทั่วไปไม่ระบุลักษณะคำทำนายมีดังนี้คำทำนายหลักเป็นความฝันมงคลที่บ่งบอกถึงความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตแม้จะไม่ได้รวดเร็วทันใจแต่จะเป็นความสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืนเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตจะดำเนินไปอย่างสงบสุขปราศจากอุปสรรคที่รุนแรงและยังเป็นลางดีเกี่ยวกับสุขภาพของผู้ฝันและคนในครอบครัวอีกด้วยด้านการงานจะมีความก้าวหน้าไปเรื่อยๆอย่างมั่นคงไม่หวือหวาแต่ไม่มีปัญหาติดขัดโปรเจกต์ที่ทำอยู่จะสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีด้านการเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆมีกินมีใช้ไม่ขาดมือและมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคด้านความรักสำหรับคนโสดจะได้พบเจอความรักกับคนที่จริงจังและมั่นคงอาจเป็นคนอายุมากกว่าส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่นและมั่นคงเต็มไปด้วยความเข้าใจและความไว้วางใจคำเตือนความสำเร็จที่มาจากความฝันนี้ต้องอาศัยความอดทนอย่าใจร้อนเร่งรีบเพราะทุกอย่างต้องใช้เวลาสถานการณ์ที่2ฝันเห็นเต่าเดินขึ้นบกหรือเดินเข้าบ้านคำทำนายมีดังนี้คำทำนายหลักเป็นนิมิตหมายแห่งโชคลาภที่ชัดเจนและรุนแรงอย่างยิ่งการที่เต่าซึ่งเป็นสัตว์น้ำยอมเดินขึ้นมาบนบกหรือเดินเข้ามาในบ้านของคุณเปรียบเสมือนโชคลาภกำลังเดินทางมาหาคุณถึงที่โดยที่คุณไม่ต้องออกไปไขว่คว้าเป็นช่วงที่ดวงดีแบบสุดๆด้านการงานจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาอย่างไม่คาดฝันอาจมีคนมาเสนองานใหม่ให้หรือเจ้านายมอบหมายโปรเจกต์สำคัญให้โดยตรงด้านการเงินเป็นช่วงที่ดวงการเสี่ยงโชคโดดเด่นมากที่สุดมีโอกาสสูงที่จะถูกรางวัลใหญ่หรือได้เงินมาแบบฟลุกๆโดยไม่ต้องเหนื่อยด้านความรักสำหรับคนโสดจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตโดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลยส่วนคนมีคู่จะมีข่าวดีเกิดขึ้นในครอบครัวอาจเป็นเรื่องการเงินหรือการมีบุตรคำเตือนเมื่อโชคลาภมาถึงที่แล้วจงรีบคว้าไว้และนำไปต่อยอดแต่อย่าเหลิงไปกับโชคจนลืมวางแผนชีวิตในระยะยาวสถานการณ์ที่3ฝันว่าได้จับเต่าคำทำนายมีดังนี้คำทำนายหลักการได้สัมผัสหรือจับต้องเต่าโดยตรงบ่งบอกว่าคุณจะสามารถ
ไขว่คว้าความสำเร็จหรือโชคลาภนั้นมาไว้ในมือได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเอง ไม่ใช่โชคที่ลอยมาเฉยๆแต่เป็นผลตอบแทนจากความพยายามและความอดทนที่คุณได้ทำมาด้านการงานคุณจะได้รับตำแหน่งหน้าที่ที่สำคัญหรือสามารถปิดดีลโปรเจกต์ใหญ่ได้สำเร็จสร้างความมั่นคงในอาชีพการงานเป็นอย่างยิ่งด้านการเงินจะได้รับเงินก้อนใหญ่จากการทำงานหรือการลงทุนที่ได้วางแผนไว้เป็นอย่างดีด้านความรักสำหรับคนโสดความพยายามในการสร้างความสัมพันธ์กับใครสักคนจะประสบความสำเร็จส่วนคนมีคู่จะสามารถสร้างครอบครัวที่มั่นคงและอบอุ่นได้สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้คำเตือนหากในฝันจับเต่าแล้วเต่าหลุดมือไปให้ระวังการพลาดโอกาสสำคัญในชีวิตอย่างน่าเสียดายสถานการณ์ที่ 4ฝันเห็นเต่าว่ายน้ำอย่างสบายใจคำทำนายมีดังนี้คำทำนายหลักเป็นความฝันที่ดีมากบ่งบอกว่าชีวิตของคุณในช่วงนี้จะดำเนินไปอย่างราบรื่นและมีความสุขปัญหาและอุปสรรคต่างๆจะคลี่คลายลงคุณจะรู้สึกสงบและสบายใจมากขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลและความสุขในชีวิตด้านการงานการงานจะดำเนินไปได้ด้วยดีไม่มีปัญหาติดขัดบรรยากาศในที่ทำงานราบรื่นด้านการเงินการเงินคล่องตัวดีมีรายรับเข้ามาอย่างสม่ำเสมอแม้จะไม่ใช่ก้อนใหญ่แต่ก็ไม่ขาดมือด้านความรักสำหรับคนโสดจะมีความสุขกับชีวิตโสดหรืออาจได้พบเจอความรักที่เรียบง่ายแต่มีความสุขส่วนคนมีคู่ชีวิตคู่จะเต็มไปด้วยความสงบสุขและความเข้าใจอันดีต่อกันคำเตือนจงใช้ช่วงเวลาที่สงบสุขนี้ในการวางแผนสำหรับอนาคตหรือพักผ่อนเพื่อเติมพลังให้กับตัวเองสถานการณ์ที่ 5ฝันเห็นเต่าตัวใหญ่มากคำทำนายมีดังนี้คำทำนายหลักขนาดของเต่าบ่งบอกถึงขนาดของโชคลาภและความสำเร็จการฝันเห็นเต่าตัวใหญ่จึงหมายถึงการได้รับโชคลาภก้อนใหญ่หลวงหรือจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่มีอำนาจบารมีสูงมากเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และมั่นคงด้านการงานจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งใหญ่โตหรือได้รับความช่วยเหลือจากผู้มีอำนาจจนโปรเจกต์ขนาดใหญ่ประสบความสำเร็จด้านการเงินจะมีโชคใหญ่จากการเสี่ยงโชคหรือได้รับทรัพย์สินมีค่าเช่นที่ดินหรือบ้านด้านความรักสำหรับคนโสดจะได้พบเจอคู่ครองที่มีฐานะดีมากและเป็นผู้ใหญ่ที่พึ่งพาได้ส่วนคนมีคู่ฐานะของครอบครัวจะถูกยกระดับให้ดีขึ้นอย่างมากคำเตือนเมื่อได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่แล้วจงแสดงความอ่อนน้อมและกตัญญูรู้คุณเสมอสถานการณ์ที่ 6ฝันเห็นเต่าหลายตัวคำทำนายมีดังนี้คำทำนายหลักเป็นความฝันที่ดีบ่งบอกว่าโชคลาภและความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณจากหลายทิศทางพร้อมๆกันและยังหมายถึงการได้รับการสนับสนุนจากญาติพี่น้องและมิตรสหายเป็นอย่างดีด้านการงานคุณจะได้รับความร่วมมือจากทีมงานเป็นอย่างดีหรือมีคอนเน็กชันมากมายที่ช่วยให้งานสำเร็จได้ง่ายขึ้นด้านการเงินจะมีรายรับเข้ามาจากหลายช่องทางทำให้การเงินมีความมั่นคงสูงมากด้านความรักสำหรับคนโสดจะเป็นคนมีเสน่ห์มีคนเข้ามาให้เลือกมากมายส่วนคนมีคู่ชีวิตครอบครัวจะอบอุ่นมีญาติพี่น้องคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันคำเตือนให้ระวังความวุ่นวายเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นจากการต้องติดต่อประสานงานกับคนจำนวนมากสถานการณ์ที่ 7ฝันว่าได้กินเนื้อเต่าคำทำนายมีดังนี้คำทำนายหลักตรงกันข้ามกับความฝันอื่นๆการกินเนื้อเต่าซึ่งเป็นสัตว์อายุยืนและมีคุณกลับเป็นลางร้ายที่เตือนถึงการเจ็บป่วยการหมดอายุไขหรือการทำผิดศีลธรรมที่จะนำเคราะห์ร้ายมาให้ด้านการงาน
ให้ระวังการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือการใช้ทางลัดที่ไม่สุจริตซึ่งจะนำปัญหาใหญ่หลวงตามมาด้านการเงินมีเกณฑ์จะเสียทรัพย์ก้อนใหญ่ไปกับการรักษาพยาบาลหรือการลงทุนที่ผิดพลาดอย่างรุนแรงด้านความรักสำหรับคนโสดอาจเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีเจ้าของแล้วส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์อาจถึงจุดสิ้นสุดเพราะการนอกใจหรือการทำผิดต่อกันคำเตือนนี่คือสัญญาณเตือนที่รุนแรงให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีศีลธรรมมันทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์เพื่อแก้เคล็ดสถานการณ์ที่ 8ฝันเห็นเต่าหดหัวในกระดองคำทำนายมีดังนี้คำทำนายหลักเป็นภาพสะท้อนของความรู้สึกต้องการความปลอดภัยหรือการหลีกหนีจากปัญหาของคุณในขณะนั้นคุณอาจกำลังรู้สึกเปราะบางไม่มั่นคงหรือมีเรื่องที่ยังไม่พร้อมจะเผชิญหน้าจิตใต้สำนึกจึงบอกให้คุณถอยกลับมาตั้งหลักในพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองก่อนด้านการงานคุณอาจรู้สึกไม่มั่นใจในโปรเจกต์ที่ทำอยู่หรือต้องการเวลาในการคิดทบทวนแผนงานให้รอบคอบกว่านี้ด้านการเงินเป็นช่วงเวลาที่ควรชะลอการลงทุนที่มีความเสี่ยงและหันมาเน้นการออมเพื่อสร้างความมั่นคงด้านความรักสำหรับคนโสดคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามาในตอนนี้ส่วนคนมีคู่อาจมีเรื่องที่ทำให้คุณอยากจะสร้างกำแพงและขอเวลาอยู่คนเดียวสักพักคำเตือนการถอยกลับมาตั้งหลักไม่ใช่เรื่องผิดแต่จงอย่าอยู่ในกระดองนานจนเกินไปจนพลาดโอกาสดีๆที่ผ่านเข้ามาได้เวลาที่จะมาเจาะลึกเลขนำโชคแต่ละรูปแบบกันแล้วครับการตีเลขจากฝันเห็นเต่านั้นเป็นที่นิยมอย่างสูงและมีหลักการที่น่าสนใจตามตำราเต่ามี4 ขาจึงเป็นเลข4ลำตัวมีกระดองแข็งคล้ายบ้านจึงเป็นเลข1และเต่าเป็นสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภโดยตรงจึงตีเป็นเลข6และเลข3เลขที่แม่นยำที่สุดคือตัวเลขที่ปรากฏบนกระดองเต่าหากในฝันคุณมองเห็นตัวเลขบนกระดองเต่าอย่างชัดเจนให้นำเลขนั้นมาเสี่ยงโชคถือว่าแม่นยำที่สุดเรามาลงรายละเอียดกันในกรณีที่มองไม่เห็นเลขบนกระดองกันครับฝันเห็นเต่าทั่วไปเลขเด่นที่สุดคือ4และ6ชุดเลขแนะนำ46 64 41 14 34 43 461 346เต่าเดินเข้าบ้านให้ใช้เลขที่บ้านมาจับคู่กับเลข4ฝันว่าจับเต่าเน้นเลข4และ1การได้มาชุดเลขแนะนำ4114เต่าตัวใหญ่ให้เพิ่มเลข9ความยิ่งใหญ่ชุดเลขแนะนำ4994 96 69เต่าหลายตัวให้เน้นเลขเบิ้ล44 66หรือ33สรุปท้ายที่สุดแล้วความฝันเห็นเต่าก็คือเครื่องเตือนสติอันล้ำค่าจากธรรมชาติมันสอนให้เรารู้จักคุณค่าของความอดทนและความมั่นคงในโลกที่ทุกอย่างหมุนไปอย่างรวดเร็วขอให้คุณใช้ความฝันนี้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างสุขุมรอบคอบไม่ใจร้อนวู่วามแล้วความสำเร็จที่ยั่งยืนและโชคลาภที่มั่นคงก็จะเป็นของคุณอย่างแน่นอนสำหรับในตอนต่อไปเราจะมาเจาะลึกความฝันที่เป็นสัญลักษณ์ของพิธีกรรมและการปล่อยวางนั่นก็คือฝันเห็นงานศพใครรอฟังอยู่บ้างอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดและคุณเคยฝันเห็นเต่าแล้วได้รับโชคหรือไม่มาแบ่งปันเรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอได้รับความขอบคุณจากวันนี้พกทำนายฝันโดยเอแมนคอลตู่นายตู่วันนี้พกออนไลน์สนับสนุนวันนี้พกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่พร้อมเพย์0814301170ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญเงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิดสวัสดีครับ